ลุยข่าวร้อน 15 นาฬิกามาเกาะติดการประมูลคลื่น 4G ย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่การประมูลผ่านไปแล้วกว่า 5 ชั่วโมง ซึ่งล่าสุดยอดเคาะนี่เกิน 40,000 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับไปติดตามรายละเอียดล่าสุดจากคุณวุฒินันท์ นาหิมรายงานสดจากสำนักงานกสทช.กรุงเทพมหานครครับครับคุณเจตครับหากดูเวลาตอนนี้คือ 15 นาฬิกาโดยประมาณผ่านมาแล้วกว่า 5 ชั่วโมงสำหรับการประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์หรือว่า 4G นะครับที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีไม่พบว่ามีสัญญาณการหัวหรือสมยอมราคาแต่อย่างใดแต่หากดูราคาใบอนุญาต 2 ใบที่มีการประมูลมาล่าสุดนะครับถือว่ากสทช.ได้ออกมาแถลงภาพรวมโดยประธานกสทช.พลอากาศเอกทเรศ ปุณศรีรวมทั้งเลขาธิการกสทช.คุณถากร ตันทสิทธิ์นะครับได้บอกถึงแนวโน้มของการประมูลคลื่นที่ผ่านมาสรุปว่าภาพรวมค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับมีความเชื่อด้วยว่ายอดของการประมูลนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าตัวเลขตอนนี้อยู่ที่ 43,366 ล้านบาทเพิ่มสูงขึ้นมาจากตั้งเป้าที่วางไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็พบว่าขณะนี้เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ 100% ของมูลค่าคลื่นนอกจาก 100% ของมูลค่าคลื่นแล้วนะครับได้ออกมาแถลงด้วยว่าสาเหตุหลักๆของการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่หลายฝ่ายจับตาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เข้าไปแห่แหนการแข่งขันกับคลื่นเดียวโดยตลอดโดยเฉพาะคลื่นล็อตที่ 2 หรือสีน้ำเงินถ้าหากฉายภาพรวมหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นณตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหากดูจากกราฟแล้วเนี่ยนะครับนี่คือการประมูลตอนนี้เดินหน้ามาอยู่ที่รอบที่ 15 แล้วนะครับ15 นั้นปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาทั้ง 2 รายด้วยกันก็คือล็อตที่ 2 และล็อตที่ 1ล็อตที่ 2 นี่สีแดงครับล็อตที่ 1 ก็คือล็อตที่1เนี่ยคือสีแดงล็อตที่ 2 คือสีน้ำเงินแล้วถ้าหากดูซ้ายมือของหน้าจอคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่รอบแรกเมื่อตอน 10 โมงที่ผ่านมาจะพบว่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 ราย AIS DTAC Jasmine True นะครับให้ความสนใจในการประมูลทั้ง 2 คลื่นความถี่นี้เช่นเดียวกันแต่คนที่เรียกว่า Bidder หรือว่าการเสนอราคาแต่ละครั้งเนี่ยตั้งแต่รอบที่ 1 จนถึงรอบที่ 9 จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะมาเทในล็อตที่ 2 ก็คือสีน้ำเงินนะครับแต่หลังจากนั้นครับก็ย้ายฝั่งกันมาเล่นในล็อตที่ 2ล็อตที่ 2 คือสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีแดงก็ค่อยๆถอยมาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตอนนี้เนี่ยล็อตที่ 1 กับล็อตที่ 2 ก็มีคลื่นความถี่ที่ต่างกันแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ถามกับทางเลขาธิการกสทช.นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้บิดเดอร์หรือว่าผู้เข้าแข่งขันในการเสนอราคาถึงได้มาเทกันในบิดนี้อย่างเดียวแต่พอดูล่าสุดนะครับก็ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งมีการปั่นกันราคากันหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะพบว่าเกณฑ์การประมูลเนี่ยเส้นแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือคาบเส้นที่กสทช.ได้ประเมินไว้ราคา 100% แล้วราคาตั้งต้นของ2ใบอนุญาตที่มีมูลค่าถึง 15,912 ล้านบาทนั้นเป็นผลที่ทำให้ราคาคลื่นออกมาเพิ่มขึ้นอีก2 เท่าตัวตอนนี้มาอยู่ที่ 43,366 ล้านบาทแล้วนะครับและขณะนี้เนี่ยหน้าจอของกสทช.ที่ให้ผลการประมูล 4G ครั้งนี้ก็จะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้เล่น1 ราย 2 รายแต่เขายังมีสิทธิ์โดยเฉพาะกฎที่บอกว่าถ้าหากจะใช้กฎเวฟหรือว่าไม่ยอมเสนอราคาเขามีสิทธิ์ได้3 ครั้งด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าช่วงเย็นของวันนี้การประมูลนั้นจะพุ่งขยับราคาแต่ละใบอนุญาตนั้นไปอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่และจะจบในช่วงเวลาไหนซึ่งก่อนนี้กสทช.บอกว่าให้เกณฑ์ไว้ถึง 3 ทุ่มหรือจนกว่าจะไม่มีใครเคาะราคาขึ้นมาเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเราจะกลับมาติดตามบรรยากาศที่สำนักงานกสทช.อีกครั้งหนึ่งส่วนช่วงนี้กลับไปยังคุณเจตครับ